เครื่องเล่นที่จะทำให้เรารู้สึกเหมือนอยู่ใจกลางพายุหมุนกล้าเล่นไหมอยากรู้เคาะหน้าจอ2 ทีแล้วกดติดตามอีจาไนกะในฟูจิคิวไฮแลนด์ไม่เพียงเป็นแค่รถไฟเหาะแต่มันเป็นเครื่องเล่นที่มีการหมุนตัวจากทุกมุมทุกการหมุนของมันจะทำให้คุณไม่สามารถเดาทิศทางได้หัวจะอยู่ด้านบนด้านล่างหรือด้านข้างไม่มีทางรู้คุณจะต้องปล่อยให้มันพาคุณไปเหมือนกับถูกโยนลงไปในทุกโค้งทุกมุมจนตัวคุณจะหลุดออกจากเส้นทางถ้าคุณรักการท้าทายการหมุนแบบสุดขีดที่นี่คือที่ที่คุณต้องลอง